นะคะวันนี้งานศิลปะวันนี้นะคะคุณครูจะสอนให้เด็กๆวาดน้ำตกนะคะหรือจะวาดแม่น้ำก็ได้นะแต่คุณแนทเอาภาพน้ำตกมาให้เด็กๆดูนะคะเดี๋ยวเรามาวาดพร้อมกันค่ะมีอะไรบ้างคะในนี้มีน้ำนะคะแล้วก็วาดน้ำค่ะแล้วก็มีก้อนหินใช่ไหมคะก้อนหินเยอะแยะเลยก็มีต้นไม้ด้วยเด็กๆไม่ต้องวาดตามคุณครูก็ได้นะคะแล้วก็วาดต้นไม้ไปเลยต้นไม้หลายๆต้นก็ได้ค่ะนี่นะแล้วก็วาดต้นไม้เยอะๆเลยแม่น้ำก็มีน้ำมีอะไรด้วยคะมีปลาด้วยปลาว่ายอยู่ในแม่น้ำอยู่ในที่น้ำตกใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำในน้ำมีอะไรบ้างเด็กๆก็วาดได้เลยนะคะวาดก้อนหินวาดต้นไม้วาดปลาหรือวาดปูก็ได้นะคะนี่แม่น้ำตกของคุณครูก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีได้เลยค่ะ